ดวงจันทร์ที่มีอยู่ในระบบสุริยะของเราดาวที่ได้ชื่อว่าเป็นบริวารของดาวเคราะห์ที่แม้จะดูเหมือนเป็นแค่ดาวที่โคจรรอบดาวเคราะห์เท่านั้นแต่พวกมันกลับซุกซ่อนความลับและความแปลกประหลาดเอาไว้ตั้งแต่ Io ดวงจันทร์ที่เดือดพล่านไปด้วยภูเขาไฟนับร้อยไปจนถึงคาลิสโตพยานปากเอกที่เก็บรอยแผลเป็นแห่งระบบสุริยะไว้ยาวนานกว่า 4,000 ล้านปีและยังมีดวงจันทร์อีกหลายดวงที่มีมหาสมุทรลึกลับซ่อนอยู่หรือแม้กระทั่งดวงจันทร์ที่โคจรสวนทางกับดาวแม่ของตัวเองคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนออกเดินทางข้ามอวกาศไปเจาะลึก8ดวงจันทร์สุดล้ำที่จะมาเปลี่ยนมุมมองของทุกคนและพิสูจน์ให้เห็นครับว่าระบบสุริยะของเราก็เป็นสถานที่ที่พิสดารและน่าทึ่งไม่แพ้มุมไหนในจักรวาลไปติดตามกันครับในระบบสุริยะโลกไม่ใช่ดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่มีดวงจันทร์เป็นบริวารเพราะมีดวงจันทร์เป็นจำนวนมากโคจรรอบวัตถุต่างๆในอวกาศปัจจุบันมีดวงจันทร์ที่ได้รับการยืนยันแล้วกว่า890ดวงโดยกว่า420ดวงโคจรรอบดาวเคราะห์รวมไปถึงดาวพลูโตส่วนที่เหลือโคจรรอบดาวเคราะห์แคระดาวเคราะห์น้อยและวัตถุพ้นดาวเนปจูนดวงจันทร์หรือดาวบริวารธรรมชาติคือวัตถุที่เกิดขึ้นเองและโคจรรอบดาวเคราะห์ด้วยแรงโน้มถ่วงนี่เองที่ทำให้ดาวพุธและดาวศุกร์ไม่มีดวงจันทร์โดยเฉพาะดาวพุธซึ่งอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แรงดึงดูดของดวงอาทิตย์มีมากพอจนดึงดวงจันทร์ที่อาจมีอยู่ให้หลุดไปโคจรรอบดวงอาทิตย์หรืออาจดึงให้ชนดาวพุธได้ในทางกลับกันดาวเคราะห์ยักษ์ชั้นนอกมีแรงโน้มถ่วงสูงทำให้มีดวงจันทร์จำนวนมากทั้งดวงที่ก่อตัวขึ้นพร้อมดาวเคราะห์และดวงที่เป็นดาวเคราะห์น้อยซึ่งถูกแรงโน้มถ่วงจับไว้เป็นบริวารปัจจุบันดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีดวงจันทร์มากที่สุดถึง285ดวง Io เป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีที่ได้ชื่อว่าเป็นวัตถุที่มีภูเขาไฟคึกคักมากที่สุดในระบบสุริยะโดยมีภูเขาไฟหลายร้อยแห่งที่ยังคุกรุ่นอยู่ซึ่งบางแห่งนั้นสามารถพ่นน้ำพุลาวาสูงขึ้นไปในอวกาศได้หลาย10กิโลเมตรด้วยกิจกรรมทางภูเขาไฟที่หนาแน่นมากIo จึงมีการพ่นลาวาออกมาปกคลุมพื้นผิวเดิมอย่างรวดเร็วจนหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่เกิดจากการพุ่งชนของดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยถูกทับถมไปหมดพื้นผิวของ Io นั้นเต็มไปด้วยทะเลสาบลาวาซิลิเกตหลอมเหลวและมีชั้นบรรยากาศที่เบาบางมากซึ่งประกอบไปด้วยซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นหลักนอกจากนี้ Io ยังโคจรตัดผ่านเส้นแรงแม่เหล็กของดาวพฤหัสบดีทำให้มันกลายเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามหาศาลโดยมีแรงดันไฟฟ้าถึง 400,000 โวลต์และสร้างกระแสไฟฟ้าได้ถึง 3 ล้านแอมแปร์ผลที่ตามมาคือกระแสไฟฟ้าจาก Io จะไหลไปตามเส้นแรงแม่เหล็กของดาวพฤหัสบดีเข้าไปกระตุ้นให้เกิดฟ้าผ่าในชั้นบรรยากาศชั้นบนของดาวพฤหัสบดี Io ถูกค้นพบโดยกาลิเลโอกาลิเลอีเมื่อวันที่ 8 มกราคม ปี 1610แต่ว่านักวิทยาศาสตร์เพิ่งรู้ว่ามันมีภูเขาไฟจริงๆเมื่อยาน Voyager 1 บินผ่านในปี 1979 และปัจจุบันยานจูโน่ยังคงสังเกตการ Io อย่างใกล้ชิดเพื่อศึกษากิจกรรมภูเขาไฟและโครงสร้างภายในที่ยังคงปะทุอย่างต่อเนื่องยูโรปาดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีเป็นหนึ่งในวัตถุที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจมากที่สุดเพราะมีหลักฐานแน่นหนาว่าภายใต้เปลือกน้ำแข็งอันหนาวเหน็บนั้นซ่อนมหาสมุทรน้ำเค็มลึกราว 60-150 กิโลเมตรซึ่งอาจจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดแห่งหนึ่งในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกข้อมูลจากยานกาลิเลโอพบว่าสนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสบดีถูกรบกวนรอบยูโรปาชี้ว่ามีชั้นของเหลวที่นำไฟฟ้าได้เช่นน้ำเค็มอยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวขณะที่ภาพถ่ายจากยาน Voyager และกาลิเลโอเผยให้เห็นรอยแตกยาวเหยียดบนพื้นผิวที่ดูเหมือนชิ้นส่วนจิ๊กซอว์แยกออกจากกันและมีวัสดุสีเข้มไหลเข้ามาเติมเต็มบ่งบอกว่าเปลือกน้ำแข็งด้านบนสามารถเคลื่อนที่ได้เหนือชั้นของเหลวที่ซ่อนอยู่นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่ามหาสมุทรใต้ดินไม่แข็งตัวแม้อุณหภูมิติดลบมากเพราะแรงไทดัลจากการที่ยูโรปาโคจรรอบดาวพฤหัสบดีในวงรีรวมกับแรงดึงดูดจาก Io และแกนิมีดทำให้ยูโรปาถูกดึงยืดและหดตัวซ้ำๆการบิดตัวเหล่านี้สร้างความร้อนภายในซึ่งอาจก่อให้เกิดพุร้อนที่ก้นมหาสมุทรได้ แกนิมีดเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะมันใหญ่กว่าดาวพุธและดาวเคราะห์พลูโต
โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางราว 5,260 กิโลเมตรและโคจรรอบดาวพฤหัสบดีที่ระยะประมาณ 665,000 ไมล์ดวงจันทร์ยักษ์ดวงนี้ยังเป็นเพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีสนามแม่เหล็กเป็นของตัวเองซึ่งปกติพบเฉพาะในดาวเคราะห์อย่างโลกสนามแม่เหล็กดังกล่าวเกิดจากแกนเหล็กเมทัลลิกหลอมเหลวลึกลงไปภายในโดยยานอวกาศกาลิเลโอเป็นผู้ค้นพบสนามแม่เหล็กนี้เป็นครั้งแรกในปี 1996 และยังสามารถบันทึกเสียงนกหวีดและเสียงซ่าที่เกิดจากสนามแม่เหล็กนี้ได้อีกด้วยโดยสนามแม่เหล็กนี้แกนีมีดจึงมีแสงเหนือแสงใต้หรือแถบก๊าซเรืองแสงที่สว่างไสวบริเวณขั้วคล้ายกับโลกนอกจากนี้ยังมีหลักฐานแน่นหนาว่าภายใต้เปลือกน้ำแข็งหนาราว150กิโลเมตรซ่อนมหาสมุทรน้ำเค็มใต้ดินที่ลึกกว่ามหาสมุทรโลกถึง10เท่าและนักวิทยาศาสตร์คาดว่าชั้นน้ำแข็งและชั้นมหาสมุทรอาจวางสลับกันเป็นชั้นๆคล้ายกับแซนด์วิชคาลิสโตเป็นดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสบดีที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2และใหญ่เป็นอันดับ3ในระบบสุริยะถูกขนานนามว่าเป็นดวงจันทร์ที่เก่าแก่ที่สุดเพราะมีพื้นผิวอายุราว 4,000 ล้านปีเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตหนาแน่นที่สุดในระบบสุริยะและแทบปราศจากกิจกรรมทางธรณีวิทยาเช่นภูเขาไฟหรือการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกดาวที่จะมาลบเลือนร่องรอยการพุ่งชนจากอดีตเมื่อ 4,000 ล้านปีก่อนได้ทำให้พื้นผิวของมันกลายเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ยุคแรกของระบบสุริยะอย่างแท้จริงในอดีตคาลิสโตเคยถูกมองว่าเป็นเพียงก้อนหินและน้ำแข็งที่ตายแล้วจนได้ฉายาว่าลูกเป็ดขี้เหร่เมื่อมองจากระยะไกลคาลิสโตดูราวกับถูกโรยด้วยจุดสีขาวสว่างโดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นน้ำแข็งที่เคลือบอยู่บนยอดเขาของหลุมอุกกาบาตเหล่านั้นแต่ข้อมูลจากยานกาลิเลโอในช่วงปี 1990 พลิกมุมมองนี้ครับเมื่อพบหลักฐานว่ามันอาจจะมีมหาสมุทรน้ำเค็มซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวส่งผลให้คาลิสโตถูกรวมอยู่ในรายชื่อโลกที่อาจเอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิตได้ไททันดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ได้รับฉายาว่าเป็นโลกที่คล้ายโลกที่สุดในระบบสุริยะเพราะเป็นดวงจันทร์เพียงดวงเดียวที่มีบรรยากาศหนาแน่นโดยประกอบไปด้วยไนโตรเจนราว 95% ซึ่งคล้ายโลกอย่างน่าทึ่งอีกทั้งไททันเป็นสถานที่แห่งเดียวในระบบสุริยะนอกเหนือจากโลกที่มีวัฏจักรของเหลวไหลเวียนอย่างสมบูรณ์เพียงแต่ของเหลวเหล่านี้ไม่ใช่น้ำแต่เป็นไฮโดรคาร์บอนเหลวที่ทำหน้าที่แทนโดยมันจะระเหยกลายเป็นเมฆตกลงมาเป็นฝนไหลผ่านช่องแคบของแม่น้ำและสะสมในทะเลสาบหรือทะเลขนาดใหญ่รอบขั้วดาวนอกจากนี้พื้นผิวของไททันยังมีลักษณะคล้ายกับโลกอย่างน่าประหลาดใจทั้งภูเขาแม่น้ำและเนินทรายทว่าเม็ดทรายของที่นี่ไม่ได้เกิดจากการกัดเซาะของหินแต่เกิดจากก๊าซมีเทนและไนโตรเจนในชั้นบรรยากาศชั้นบนถูกแสงอัลตราไวโอเลตแยกโมเลกุลก่อนรวมตัวกันเป็นสารประกอบสีเข้มคล้ายกากกาแฟซึ่งถูกลมพัดพามาก่อรูปเป็นแนวเนินทรายไททันยังมีฤดูกาลเช่นเดียวกับโลกครับเพราะโคจรในระนาบเดียวกับเส้นศูนย์สูตรของดาวเสาร์และดาวเสาร์เองก็มีแกนเอียงคล้ายโลกซึ่งฤดูกาลหนึ่งยาวนานกว่า7ปีครึ่งเพราะเกิดจากเวลาที่ดาวเสาร์นั้นใช้โคจรรอบดวงอาทิตย์1รอบคือ29ปีโลกยานแคสซินีเคยบันทึกภาพการเปลี่ยนผ่านฤดูใบไม้ร่วงสู่ฤดูหนาวที่ขั้วใต้และการเข้าสู่ฤดูร้อนที่ขั้วเหนือของไททันมาแล้วไททันเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาดวงจันทร์16ดวงของดาวเนปจูนและโดดเด่นด้วยวงโคจรแบบถอยหลังซึ่งทำให้มันเป็นดวงจันทร์ขนาดใหญ่เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่โคจรสวนทิศทางการหมุนของดาวเนปจูนลักษณะผิดปกตินี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าไททันไม่ได้ก่อตัวขึ้นพร้อมกับดาวเนปจูนแต่เดิมเป็นวัตถุในแถบไคเปอร์คล้ายกับดาวพลูโตก่อนจะถูกแรงโน้มถ่วงของดาวเนปจูนจับไว้เมื่อหลายล้านปีก่อนไททันยังโดดเด่นเรื่องความเย็นจัดยาน Voyager 2 ซึ่งเป็นยานลำเดียวที่เคยบินผ่านไททันในปี 1989 ตรวจวัดพื้นผิวพบว่ามีอุณหภูมิต่ำถึง-235 องศาเซลเซียสซึ่งถือเป็นหนึ่งในวัตถุที่หนาวเย็นที่สุดเท่าที่เคยมีการสำรวจในระบบสุริยะทำให้ไนโตรเจนส่วนใหญ่กลายเป็นน้ำแข็งปกคลุมพื้นผิวมันจึงสะท้อนแสงอาทิตย์ได้มากถึง 70% สร้างประกายแวววาวอีกทั้งยังพบเกรเซอร์พ่นแก๊สออกจากพื้นผิวทำให้ไททันกลายเป็นหนึ่งในวัตถุเพียงไม่กี่แห่งในระบบสุริยะที่ได้รับการยืนยันว่ายังมีกิจกรรมทางธรณีวิทยาอยู่ในปัจจุบันร่วมกับโลก Io และดาวศุกร์
มิรันดาเป็นดวงจันทร์ที่เล็กที่สุดและอยู่ใกล้กับดาวยูเรนัสมากที่สุดในบรรดาดวงจันทร์หลัก5ดวงและได้รับฉายาว่าสัตว์ประหลาดของแฟรงเกนสไตน์เพราะพื้นผิวดูราวกับชิ้นส่วนที่ไม่เข้ากันถูกนำมาประติดประต่ออย่างลวกๆกลายเป็นหนึ่งในลักษณะพื้นผิวที่แปลกประหลาดที่สุดในระบบสุริยะนักวิทยาศาสตร์เรียกพื้นที่เหล่านี้ว่าโคโรเนเป็นกลุ่มแนวสันเขาและหุบเขาที่มีหลุมอุกกาบาตอยู่น้อยและถูกแบ่งแยกจากลักษณะพื้นผิวส่วนอื่นที่เก่าแก่และมีหลุมพุ่งชนหนาแน่นด้วยเส้นแบ่งที่ชัดเจนภาพรวมจึงดูเหมือนเศษผ้าประติดประต่อบนเสื้อโค้ทที่ถูกตัวมอดกินสาเหตุของรูปร่างประหลาดนี้ยังเป็นประเด็นถกเถียงโดยมี2ทฤษฎีหลักคือ 1. คือมิรันดาอาจจะเคยถูกชนจนแตกเป็นชิ้นๆแล้วชิ้นส่วนกลับมารวมตัวกันแบบสลับที่อีกทฤษฎีที่เชื่อว่าเป็นไปได้มากกว่าคือการพุ่งชนที่ทำให้ชั้นน้ำแข็งใต้ดินบางส่วนละลายเป็นน้ำกึ่งแข็งกึ่งเหลวพุ่งขึ้นสู่ผิวหน้าและแข็งตัวใหม่กลายเป็นโคโรเนอันโดดเด่นดังที่เห็นอยู่ทุกวันนี้นอกจากนี้มิรันดายังมีหุบเขาจากรอยแยกที่บางแห่งลึกกว่าแกรนด์แคนยอนบนโลกถึง12เท่าและมีหน้าผาสูงชันมากจนหากปล่อยก้อนหินตกจากยอดผาที่สูงที่สุดภายใต้แรงโน้มถ่วงอันต่ำของมิรันดามันจะใช้เวลาราว10นาทีจึงจะตกถึงพื้นผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ